ถ้าคุณมีค่าอย่างนี้คุณดื่มน้ำน้อยครับผิวบอยปวดหัวปากแห้งปัสสาวะสีเข้มเหนื่อยง่ายเมื่อคุณดื่มน้ำน้อยนะครับสมองจะมีภาวะที่เรียกว่าขาดน้ำนะครับก็จะกระตุ้นให้เราเนี่ยอยากจะดื่มน้ำมากขึ้นนะครับก็เกิดความกระหายแต่เมื่อเราไม่มีน้ำที่จะเข้าไปทดแทนนะครับมันก็จะทำให้เกิดภาวะที่เหนื่อยง่ายมากขึ้นแล้วก็มันก็จะแสดงสัญญาณต่อมาอย่างร่างกายจะทำให้รู้สึกมีปากแห้งมากขึ้นปัสสาวะจะดูสีเข้มมากขึ้นถ้าเรายังขาดน้ำต่อไปเรื่อยๆจะทำให้การทำงานของร่างกายเนี่ยทำงานหนักมากขึ้นมีความดันที่สูงมากขึ้นตามขึ้นมาดังนั้นไม่มีทางเลยที่ร่างกายเราจะขาดน้ำได้ในแต่ละวันจำเป็นที่ต้องดื่มน้ำทดแทนไปให้ได้นะครับจุดที่สังเกตก็คือเมื่อเราดื่มน้ำพอสีปัสสาวะจะจางลงหรือว่าอยู่ในสภาวะปกตินะครับไม่เหลืองไม่เข้มเกินไปนะครับนั่นก็คือคุณดื่มน้ำได้เพียงพอแล้วละครับ